ที่เดือนพฤษภานี้เนี่ยจะเป็นไฟต์อำลาที่จะต่อยไฟต์เดียวแล้วเลิกแต่อยู่ดีวันดีขึ้นมาครับเขาส่งมาหาผม เสียครับ ผมคงจะขออนุญาตอีกสัก3 ไฟล์ครับ งงเหมือนกัน ก็3 ไฟล์นี่คืออยากตอบแทนบุญคุณครับ เป็นยินดีแล้วก็มวยไทยให้ชีวิต ที่มานี่ไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลยนะครับต่อยฟรีเขาก็ต่อยใช่ไหม ได้ครับได้ครับ เหมือนเก่งๆเราก็ภูมิใจในตัวเขาเขาเองก็ภูมิใจที่ได้อยู่กับเรานะครับมันเป็นการอำลาที่ผมว่าเชื่อว่าวันสุดท้ายสามีน้ำตาแตกแน่นอนพอฉีดสเต็มเซลล์อะไรก็เริ่มดีขึ้นก็ต่อยมาทำฟอร์มมา ครับ นะครับ ทำฟอร์ม ต่อยใครบ้างตอนนั้น ไฟล์แรกผมชกกับทองครับ ทองมวยดีในดี ครับเซียนมวยทุกคนเขาก็อ่านว่าผมยังไม่ สภาพไม่ดี สภาพยังไม่ดี อืม กล้ามเนื้อยังไม่มา อืม ครับ ก็ราคาก็รอ รอทองอย่างเดียว ทองอย่างเดียวเลย อ่า ทองติดนิดนึงก็ราคาเฮ้มาปลายยก4ผมฉายแล้วปุ๊บ ปล่อยตัวมายกที่ 4 ความได้เปรียบก็ยังอยู่ที่มุมแดงครับประมาณ 7-2 หมัด 1-2 แทงเข่าซ้ายครับ 3A โอ้ยโดนแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายครับโดนซ้ายของ 3A ครับแม่ถามว่าทองจะออกแข้งซ้ายทำไมชิงจังหวะกันออกครับตอนนี้ใครหนักใครแรงกว่ากันทองไป2แข้งแล้ว 3A ก็คืนมา2เหมือนกัน3ครับเป็นนักมวยที่ออกแข้งได้เนียนตามากครับ 3A นี่เตะด้วยแข้งจริงๆครับทองแข้งขวาโดน 3A โต้ด้วยซ้ายครับซ้ายอีกทีนึงทองยกบังได้คือขวาบริเวณหน้าขาครับ2แข้งนี้ 3A ยกบังได้ครับเอาขวาโดนปลายเท้าครับ 3A จิ้มหมัด 3A ครับโอ้โหออกแข้งอาวุธกันยาวๆกันอย่างเดียวครับเนี่ยซ้ายอีกทีนึงครับโหนฟันศอกซ้ายครับทอง 3A คือด้วยซ้ายอีกทีนึงทองแข้งขวาอีกที 3A คืนด้วยซ้ายหมดยก4ครับโอ้โหดวลแข่งกันมันพะยะค่ะ กลับมาชนะได้นะครับพอดีสนามมวยต้องย้าย ครับ ก็เลยต้องย้ายค่ายให้ไปอยู่ไปยืมไปเช่าที่เขาอยู่ นวมินทร์หรือเปล่าน วมินทร์แถวนั้นนะครับ ยุงโคตรเยอะเลย ครับ ใช่ไหม มาก ยุงโคตรเยอะเลย โอ้ยซ้อมมวยเสร็จต้องรีบเข้านอนครับต้องรีบเข้าห้องครับป่าเลยนั้นเป็นป่า เมื่อก่อนจะดูเขาซ้อมแทบจะทุกวัน ดูนักมวยซ้อมไปเข้าค่ายตลอด แต่พอไปอยู่นู้นก็ห่างกันพอเริ่มห่างกันปั๊บเขาเนี้ย3A ก็ไปซ้อมที่ค่ายของนวมินทร์ต่อยกับใครไฟนั้นต่อยกับเพชรทวี เป็นทวีครับ ต่างศึกด้วย โดนก้านคอครับ เอมจะโดนก้านคอบ่อยมากนะครับนี่ก้านคออยู่นะฮะก้านคอสังคมก้านคอเพชรทวี ครับ เดินบทไปเรื่อยครับเพชรทวีนี่เป็นยกที่3นะครับแข้งซ้ายเก็บอาวุธได้ครับเพชรทวีครับทีบขวาครับซ้ายครับแม่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับฉายาซ้ายไฟลามทุ่งครับแข้งขวาเพชรทวีกระชับพื้นที่เร็วขึ้นครับแข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของ 3A ครับสับศอกซ้ายครับเพชรทวี 3A ตีครับเพชรทวีโต้ตีเข่าซ้ายหมัดมาครับ 3A ครับแกร่งทุกลูกครับคมทุกลูกครับอาวุธของ 3A เพชรทวีแข้งขวาครับแข้งขวาครับระฆังนี่หมดยกพอดีครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่งครับพอแม่จังหวะปลายเท้ากระทบกรามเนี่ยแก้งพอดีครับโอ้โหแล้วก็ดูฮะดอกเดียวครับเดินแอคเลยครับทางด้านของเพชรทวีครับ 3A ตาลอยเลยครับ พลิกอีกแล้ว พอแพ้เพชรทวีเสร็จแล้วไงต่อ ต่อยไม่รอบก่อนต่อยไม่รอบสี่คนนะที่สิบหัวจัดที่เวทีใหม่นะครับ คิงไฟเตอร์ ครับแพ้ตกรอบ แพ้ใครวันนั้นอ่ะ ซูเปอร์แบงค์ครับ ซูเปอร์แบงค์ใช่ไหม ครับ ก่อนหนานั้นก็ต่อยกับซูเปอร์แบงค์ทีหนึ่งก็แพ้ ใช่ ซูเปอร์แบงค์ใช่ป่ะ แพ้ซูเปอร์แบงค์ครับ แพ้2 ทีเลยค่ะ แพ้2 ทีครับผมชกแล้วผมปวดหัวมากและชกยากมากครับ ซูเปอร์แบงค์เนี่ยเหรอ ครับ ตั้งแต่ชกมวยมาคือซูเปอร์แบงค์ที่ต่อยยากที่สุด ต่อยยากมาก แล้วไม่เคยชนะซูเปอร์แบงค์เลย ไม่ชนะเลยครับ ต่อยครั้งแรก5 ยกก็แพ้ ใช่ ไปต่อย3 ยกคิงไฟเตอร์ที่ลูมินี แพ้ ก็แพ้อีก ครับ ตกรอบอีก ครับ เริ่มรู้สึกเป็นไงบ้างท้อยัง ยังครับ ยัง ได้ไปชกที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสพาเขา เรียกฟอร์มเรียกกำลังใจกลับมา คือต้องประคับประคองอะไรเนี่ยประคับประคองพอต่อยเมืองไทยแพ้ก็หารายการต่างประเทศได้ชนะมา ชนะมาก็
อ่า ดีใจแล้วมีกำลังใจนิดนึง คือเราเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต ไปต่อยมวยด้วย ใช่ครับ แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย ครับ ตื่นเต้นไหมาตอนไปฝรั่งเศส โอ้โหนอนไม่หลับเลย โอ้ ครับ ยอันนั้นขึ้นเครื่องบินตื่นเต้นนู่นนี่นั่น ไปก็แกล้งมันไปแกล้งกันมา เหมือนเด็กเลย ดูแลกันไปนะครับพอกลับมาจากฝรั่งเศสเสร็จปั๊บคราวนี้เป็นไง ขึ้นรายการโชว์กับแสงมณีครับ แสงมณี ครับ ที่ใต้ ที่ใต้ครับ ไฟล์นี้ผมก็ตื่นเต้นอีกไฟล์หนึ่งเพราะเป็นไฟล์ที่อยากให้ต่อยมานานแล้ว แต่ไม่ได้ต่อยสักทีหนึ่งนะครับแสงมณีก็กำลังแรงขึ้นมา 3A ก็นั่นแหละยืนระยะอยู่ตรงนั้น ครับ เป็นไงครับต่อยกับแสงมณี ฟุกครับต่อยหมัดร่วงครับ ฟุกทำตัวทำตัวถ้าวันนั้นไม่ต่อยหมัดเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยครับ เพราะเขาใหญ่นะใหญ่ ใหญ่ครับ น้องมันใหญ่อ่ะ น้องเตะเจ็บมากครับ เจ็บไหมแสงมณี เจ็บครับ เหรอ ครับ แล้วเราเล็กอ่ะ ครับ นะ เตะแขนผมนี่โอ้โหผมเจ็บตั้งแต่ยก3ครับ วันนี้ครับ 123 ปอนด์อ้าวกับปั้นซ้ายครับแม่ต้องรีบลุกขึ้นมาครับแสงมณีครับบวกคืนครับโดนซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเซเป็นนกปีกหักดูภาพจะใช้อีกครั้งหนึ่งครับแม่ซ้ายแสงมณีไม่ถึงนะครับแต่ว่ากำปั้นซ้ายของ 3A ครับแล้วครับปล่อยตัวมานะครับในยกที่ 3 ครับโอ้โหราคาเนี่ย 3A ต่อ 8-1 ทีเดียวครับโอ้ไปพลาดท่าเอากำปั้นซ้ายครับแม่โดนเหมือนกันครับ 3A ทำไปเล่นไปนะครับระยะหลัง 3A ก็สภาพร่างกายนะครับก็โรยไปตามวัยเช่นเดียวกันครับเดินเข้าหาครับแสงมณีวางแข้งซ้ายครับอาศัยความสด 3A กระแทกหมัดขวาโดนแข้งซ้ายของแสงมณีครับโอ้โหเต็มชายโครงไป 2-3 แข้งแล้วครับกำแม่จะบวกหมัดซ้ายครับไม่โดนครับโดนเตะขาแข้งซ้ายครับแสงมณีกำปั้นซ้ายครับโดนซ้ายอีกทีนึงแต่ว่า 3A ก็บล็อกหมัดได้นะครับสังเกตมือซ้ายครับมาบล็อกทางตัวเองครับทำเป็นรูปตัวบีครับโดนซ้ายแข้งซ้ายครับแล้วครับบุกใหญ่แล้วครับแสงมณีโดนถีบสกัดได้ซ้ายครับได้ซ้ายครับถึงกับหยุดกึกไปเหมือนกันครับ 3A แล้วครับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โชคดีได้หมัดก็เลยประคองเกมชนะมา ครับ นะครับพอชนะแสงมณีเสร็จมันก็ต้องแบบเอาหน้ามันก็ยังได้อีกขึ้นนึงนะ ยังได้ ใช่ไหม ครับ กำลังใจก็ยังดีอยู่ ครับ ก็ต่อยมาเรื่อยๆเป็นไง มาเรื่อยก็มาโชว์กับพันพยัคฆ์ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ ที่ลุมพินีครับ เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลย ใช่ครับ กำลังแรง ใช่ รูปร่างดีนะส่วนสูงกว่าเราอยู่แล้ว สูงครับ และเป็นมวยฝีมือเหมือนกัน ครับ ซ้ายกับซ้ายด้วย ครับแพ้ครับผม ซ้ายแรกแพ้ หมดกับยุบ ยุบเพราะอะไรวะนั้นเกิดอะไรขึ้นวะเอ น่าจะเป็นลดน้ำหนักเลยครับเพราะตอนนั้นบีบน้ำหนัก เขาบีบลงมาเหรอ ครับ บีบมาน้ำหนักอะไร120เหรอ ครับ 120 ครับ2 ยกนี่เป็นต่อ 2 ต่อ 1 ครับ 3A แฟนมวยก็มองว่ากระดูกดีกว่า มวยรุ่นพี่นะครับ เอามาดูกันว่าพันพยัคฆ์นี่จะเกรงศักดิ์ศรีหรือเปล่าครับ ครับ3 ยกผ่านครับ ทางด้าน 3A ยังได้เปรียบ 2 ช่วงตัวเหมือนเดิมโอ้ยซ้ายเม็ดนี้แม่กเตะแม่นจริงๆครับพันพยัคฆ์ ซ้ายหลุดไปนี่ต้องรีบดึงกลับนะครับ 3A แล้วเป็นงานยากของ 3A ซะแล้วครับ แหมแล้วทางด้านพันพยัคฆ์เนี่ยเป็นนักมวยที่ชกในเกมตั้งรับดีมากอีกคนหนึ่งในยุคนี้ครับ ครับ ถ้าได้เปรียบใครแล้วพลาดท่ายากเหลือเกิน รุ่นเฟเธอร์เวทลุมพินีครับกำลังจะไปอยู่ที่เอวพันพยัคฆ์แล้วครับ แล้วก็จะเป็นการคว้าแชมป์ของเวทีลุมพินีเส้นที่ 2 ในชีวิตด้วยครับทางด้านพันพยัคฆ์ทางด้าน 3A นี่ก็ไม่ยอมง่ายๆครับพยายามจะไล่เข้าไป พันพยัคฆ์เองตอนนั้นเขาก็กำลังสดนะ ใช่ครับ ต่อยยากเก็บอาวุธเก่ง ครับ มาแก้มือสิ ใช่ไหม ไม่ครับแล้วมาไปโชว์กับทักษิณน้อยครับ ทักษิณเล็ก ทักษิณเล็กกันครับ หลังเพื่อนซ้าย ครับ ดูให้ดีๆ จบแบบไหน ใครจะเป็นผู้จบแล้วใคร อ้าวนี่ครับโอ้โหลงไปแล้วครับ แม่ ไม่นับผม ไม่ แม่ นับเอาเลยครับ 3A ต้อง โอ้โดนเข้าไปอีกครับ มาเป็นชุดเลยครับข่มรุ่นน้องแล้วครับ 3A จบไม่จบครับ แบบไหนครับ 3A เลือกแล้วครับ ทักษิณเล็ก โอ้โห ไปแหย่มรุ่นพี่หรือเปล่า โอ้โห 3A โกรธครับ เอาโดนเหมือนกันโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ กาซ้ายเลยครับ ซ้ายเข้าไปที่คอนะครับลำก้านคอเลยครับนั่นแหละครับ ป้าเข้าไปโอ้โห โอ้โหจำช็อตเพชรทวีได้หรือไม่ครับ แม่โดนเข้าปลายคางเลยครับ การคออีกแล้ว การคออีกครับร่ว การ ง คออีกแล้ว พอหลังจากนั้นแพ้ทักษิณเล็กมา ก็โชว์กับบางพีน้อย บางพีน้อย ที่ ไปเอากำลังใจก่อน
หลังจากแพ้เรายักษ์ต้องไปเอากำลังใจก่อนไอ้นี่เขาต้องให้กำลังใจเขาตลอดต้องคอยประคับประคองไงบอก ที่ นะ ลุมพินีครับที่ลุมพินีครับ ต่อยมันเกิดเสียเนาด้วย ใช่ครับ มันเกิดเสียเนาด้วย บางพีน้อยถีบซ้ายนำ3A ถีบคืนนี่เป็นยก3ครับถีบซ้ายครับวางวางแข้งแล้วเสียหลักล้มครับ 3A ครับก้นจำเป้าลุกขึ้นมายังนิ่งอยู่ครับ โยนเข่าขวาครับบางพีน้อยแล้วครับต้องทิ้งความกลัวไว้ข้างเวทีครับขึ้นมาเจอกับมวยรุ่นพี่กลัวไม่ได้ครับถ้าเกิดกลัวนี่ก็ดังยากครับถีบซ้ายครับทางด้านของบางพีน้อยอยากจะถีบปากมวยรุ่นพี่ด้วยซ้ำไป3A ถีบคืนโยนเข่าขวาครับบางพีน้อยกำปั้นซ้ายครับ 3A วางซ้ายครับโอ้โหเต็มชายโครงครับเล่นหนักๆแล้วครับ 3A ครับกระแทกหมัดเตะขาครับแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายแข้งซ้ายครับหมัด1 2 3อัปเปอร์คัตแทงเข่าซ้ายขวาครับโอ้โหฉายชุดเดียวครับชนะบางพีน้อยชนะน็อกแล้วกลับมาแก้มือพันพยัคฆ์อีกทีนึง ครับเกมมือพอยังอีก ที่ราชดำเนินเป็นไงบ้างวันนั้น เหลี่ยมร้อย โดนอะไร ก้านคอ ก้านคอนี่มีใครบ้างวะ2 กลม โดนการคอครับ ต่อยกับเพชรทวี โดนการคอครับ ทักษิณเล็ก โดนการคอครับ แล้วกลับมาแก้มือพันพยัคฆ์อีกทีนึง ก้านคอ นี่ตอนนี้ไอ้ธงน้อยลูกปั้นใหญ่ ดูคลิปนี้อยู่แม่งซ้อมติดก้านคออย่างเดียวตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะไอ้ธงน้อยนะตอนนี้เขาประสบการณ์เยอะแล้ว พอแพ้พันพยัคฆ์เสร็จเริ่มรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น เริ่ม ท้อไหม ท้อแล้วครับผมออกมาวันนั้นผมร้องไห้เลย เสียใจครับเสียใจว่ามัน ผิดพลาด ผิดพลาดโดนบ่อยครับ มันโดนลูกเดิมๆใช่ไหม ครับลูกเดิมๆแล้วก็อาจจะเป็นอายุมวยเราด้วย มันเริ่มเจ็บ ใช่ครับ อืม ก็เริ่มงอแงแล้ว เริ่มไม่ค่อยอยากจะชกแล้วอันนี้ก็เริ่มเบื่อแล้วตอนนั้น เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อแล้ว จนไฟท์ที่ชกกับบางพีน้อยครับ นั่นคือไฟล์สุดท้าย ไฟท์สุดท้าย ที่เป็นแบบ 5 ยก ใช่ ในประเทศไทย ครับ ที่ต่อยที่ราชดำเนิน ด้า มั้ย นเนินครับ ศึกอะไรครับ เพชรวิเศษหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ศึกเพชรวิเศษของผมเองนะครับวันนั้นเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้น ต้นยก3ครับ ผมติแล้วน้องก็จับขาผมแล้วผมยกขาขึ้น เจ็บขาเนี่ยสิ เจ็บที่เดิมครับ ที่เดิม จับอย่างนี้นะครับจับปุ๊บแล้วยกขาอย่างนี้ใช่ไหม ยกขาใช่ มันกับกล้ามเนื้อมันก็ฉีก ตัดสินใจแล้ว บอกว่าจะหยุด จะเลิกแล้ว จะเลิกแล้วเพราะผมจะเลิก ทางเสียน้องกับเสียโบ๊ทก็ให้ผมไปชกไม่รอด ประคับประคอง เอาตังค์ให้มาสักก้อนหนึ่งจะได้มีกำลังใจต่อแล้วไงต่อต่อยมวยรอบได้แชมป์นี่ ได้แชมป์ครับ ได้เงิน300,000 ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนไปต่อยมวยรอบ 32-33ครับ เรา2-3แล้วรู้สึกเป็นไงตอนเริ่ม300,000ก็อีกนิดนึงอะหรือยังไง ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ได้คุยกับครอบครัวแล้วว่า ไปลองไปทำงานดูครับ ก็ได้เข้ามาขอเสียโบ๊ทเสียน้อง แต่เป็นครูมวย ใช่ครับ ที่ e-wolf ครับ ผมเองก็ยินดี ตอนนั้นก็คือไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลยครับ แล้วก็รู้ว่าอายุเขาก็เริ่มเยอะแล้ว เขาต้องพยายามหาความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองแล้วแหละนะครับ อะไรที่เป็นรายได้ของเขาเราก็ไม่สามารถจะไปปิดกั้นเขาได้อยู่แล้ว ก็ให้เขาไปเลยครับหลังจากนั้นสามเอก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ยาวๆเลย ยาวเลย เขาก็มาถามผมว่าขออนุญาตไปต่อยในวันได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนที่เอจะไปชกกันนะ เราก็ยินดีอยู่แล้ววันนี้เขาต่อยชิงแชมป์ผมยังไปดูไปเชียร์เขาที่ขอบเวทีเลยแล้วก็วันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยครับ เหมือนกันนะ ใหญ่มากเลย ใหญ่พอต่อยขึ้นไปต่อย61 โลใช่ป่ะ 61 โล คือกินเลยอ่ะก็ต่อยมาเป็นแชมป์แล้วก็มาเสียแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้ ครับ ใช่ป่ะแล้วก็ไปได้แชมป์คิกบ็อกซิ่ง ใช่ครับ ใช่ไหม แต่คนละเวท คนละเวท ครับ เพราะลดน้ำหนักลงมาเหลือ มาแล้ว 57เหมือนรุ่นพิเศษได้ 3A คิดดูเองมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคนแบบนี้มันสามารถทำให้นี่มึงทำบอกกูพังอีก ดูสิเอาอะไรวะเนี่ยหลุดมาได้ไงวะเนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพต้องเปิดรุ่นพิเศษให้ 3A รุ่น 57 กิโลกรัม เปิดมวยไทย ไม่เคยมีมาก่อน ครับ คุณชาตรีรักมากทีไหนใครๆก็รัก จนสุดท้ายได้แชมป์2 เส้นมวยไทยด้วย แล้วก็ คิกบ็อกซิ่ง คิกบ็อกซิ่งด้วยมวยไทยชิงคือกับใครนะ มวยไทยชิงกับร็อกกี้ครับ ร็อกกี้โควิดมันก็หยุดไปนานเหมือนกันนะ นาน แทบไม่ได้ต่อยเลยเนาะ ใช่ครับ ปีกว่าไม่ได้ชกเลย เป็นปีครับ ไม่ได้ชกเลย ใช่ครับ แล้วอยู่ดีก็มาต่อยกับพระจันทร์ฉายเลย ใช่ครับ ใช่ไหม ครับ ไฟท์นั้นเนี่ยผมนั่งเชียร์เขาอยู่ที่บ้าน
โอ้โหเชียร์มันก็อยู่ในขอบเวทีวันนั้นเกิดอะไรขึ้นวะเอพูดถึงไฟล์นี้หน่อย3 เอกับพระจันทร์ฉาย ก็ยกแรกผมก็ยังไม่เร่งครับปลายยกพอดี ผมเตะไปแล้วผมยกขาเพื่อที่จะป้องกันน้องก็ต่อยมาปึ้งผมก็ลงไปเลยครับ เมาไหม ไม่เมาครับลูก มันคือมันเสียหลักใช่ไหม ใช่ครับเสีย คือวันนั้นที่โดนหมัดเนี่ยจังหวะดอกแรกคือไม่ได้เมา ครับ ไม่ได้มีอาการอะไรแต่มันเสียหลักเพราะยืนขาอยู่ข้างเดียว ใช่ครับ แต่กรรมการนับแล้วพอโดนเสร็จปั๊บก็ไล่ขึ้นมา พยายามไล่ ไล่ขึ้นมาครับ ยก อืม 4 เป็นยกที่ผมคิดว่ายกนี้ผมต้องเอาแล้ว อ่า ผมก็เร่ง อ่า แล้วเกมมาสะดุดตอนที่ผมจับขาแล้วว่าผมแทงขากระจับ กรรมการเบรก ครับ คือตอนนั้นเร่งมาพระจันทร์ฉายก็ทำท่าจะยุบแล้วนะครับ เหมือนก็จะยุบแล้วนะพอพักเสร็จปุ๊บกลับมาก็ไล่ไม่ทันแล้ว ไล่ไม่ทันครับ ไล่ไม่ทันแล้วเสียใจไหมไฟล์นี้ เสียใจครับเสียใจที่มันไม่เป็นดังใจคิด ใช่ครับ อืม แล้วก็อาจจะเป็นดวงของเรามั้งครับ ที่ว่า ถึงเวลาต้องกลับมาอยู่กับเสียโบ๊ท ครับ มีอาการบาดเจ็บด้วยครับ ผมมีอาการบาดเจ็บ เจ็บตรงไหนอ่ะ ก็เนี่ยตรง แขนเหรอ ตรงเนี่ยครับ อ๋อคอใช่ไหม คอแล้วก็แขน เส้นอาการบาดเจ็บมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนชกป้องกันแชมป์กับจอร์จโทนาครับ ก็เริ่มเจ็บแล้ว ก็เริ่มไปหาหมอแล้วครับ รักษายังไงตอนนี้ที่อยู่สิงคโปร์ ก็ไม่รักษาก็ผมก็กินยาครับ ประคอง ทำงาน แล้วก็กินยาแก้ปวดเกือบทุกคืนครับ อ๋อมันเจ็บจนขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ มันปวดมือมันนอนไม่หลับอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับกินย เพราะว่าเราล่อเป้าฝรั่งตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ ใช่ครับ แล้วก็เลยลามไปถึงเรื่องการชกมวยด้วย ใช่ครับเวลาซ้อมเวลาอะไรมันก็มีขัด มันก็ซ้อมไม่เต็มที่ แล้วตัดสินใจยังไงถึงคิดว่าจะกลับเมืองไทยแล้ว ทำงานให้เขาไม่ได้ด้วยแล้วก็ผมก็ไม่ได้กลับประเทศไทยโดยนานแล้วด้วย ตั้งแต่โควิดเนาะ ใช่ครับ เราก็มีทุกอย่างแล้วเราก็พอ รวยแล้วล่ะรวยแล้ว ก็ไม่รวยครับก็เราก็พอมีพอกินแล้วก็ไม่เดือดร้อนแล้ว อ่า ก็คุยทางกับแฟนว่ากลับมาช่วยกันทำมากิน เพ ที่ ราะชีวิต ประเทศไทย ชีวิตเองแทบจะไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเลยเนาะ ไม่เลยครับ แทบเพราะลูกโตมานี่คือโตผ่านวิดีโอคอลมาเลยนะ ใช่ ป่ะ ใช่ ไม่ได้แบบอยู่เลี้ยงดูกันเลยถ้าอยู่ได้แป๊บๆเดี๋ยวต้องไปอีกแล้ว ใช่ แป๊บๆเดี๋ยวต้องไปอีกแล้วเหมือนรอเลยกลับมามันก็ไม่อยู่นี่ ใช่ครับยิ่งจะคนโตคือว่า 2 ปีผมยังดูแลเขาเลี้ยงดูเขา แต่คนเล็กนี่ ไม่ได้เลี้ยงเลย ไม่ได้เลี้ยงเลยครับ คนโตอายุ13 ขวบ แล้วคนเล็กอ่ะ คนเล็ก9 ครับ 9 ปีนี่คือไม่ได้ดูแลเลย ไม่ได้ดูแลเลยครับ ก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาอยู่กับลูกดีกว่า ใช่ ไหมแล้ววันดีคืนดีคุณกลับมาอยู่กับผมได้ไงครับเนี่ย ผมประกาศอำลากับทางวันแชมเปี้ยนชิพ แล้วมีข่าวออกที่ Facebook แล้วก็เสียโบ๊ทก็ไปเม้นไปอำลาไหม แล้วก็มีคนโทรไป ป่วน ป่วนอีกคน ไอ้หนุ่ม เขา ยุให้มา อยู่ให้มา คือจริงๆผมมองแบบนี้ ผมมองว่าเขายังไม่สมบูรณ์แบบในการจบชีวิตนักมวยนะ เพราะว่าถามว่าอำลาในวันแชมเปี้ยนชิพก็วันแชมเปี้ยนชิพส่วนหนึ่ง ใช่ แต่ว่าสิ่งที่ 3A เกิดมาได้ ทุกวันนี้ก็เพราะว่าสนามมวยราชดำเนินสนามมวยลุมพินีนี่แหละ ครับ เป็นที่ทำให้จุดกำเนิดเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักมวย แล้วเนี่ยการที่จะจบชีวิตนักมวยก็ควรจะต้องมาบอกลากับแฟนๆมวยที่เขาซัพพอร์ตเรามาโดยตลอด นั่นคือสิ่งที่ผมคิดกับเขาตรงกันนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับมาชกไฟต์อำลา ที่เดือนพฤษภานี้เนี่ยจะเป็นไฟต์อำลาที่จะต่อยไฟต์เดียวแล้วเลิก แต่อยู่ดีวันดีคืนดีขึ้นมาครับเขาส่งมาหาผม เสียครับ ผมคงจะขออนุญาตอีกสัก3 ไฟล์ครับ แล้วคิดอะไรอยู่วะงงเหมือนกัน ก็3 ไฟล์นี้คือการตอบแทนบุญคุณครับ เพชรยินดีแล้วก็มวยไทยให้ชีวิต ที่มาเนี่ยไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลยนะครับต่อยฟรีเขาก็ต่อยใช่ไหม ได้ครับ เหมือนเก่งๆไม่แต่ผมพูดจริงผมไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลยนะ คือเรื่องเงินเป็นเรื่องประเด็นรองไปแล้วเพราะว่าสามเองก็ไม่ได้เดือดร้อนหรืออะไร แต่ว่าประเด็นสำคัญคืออย่างน้อยๆก่อนที่จะเลิกให้มันจบด้วยคำว่าสืบไปยินดี ครับ เนาะให้มันจบด้วยสืบไปยินดีมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเราก็ภูมิใจในตัวเขาเขาเองก็ภูมิใจที่ได้อยู่กับเรานะครับมันเป็นการอำลาที่ผมว่าเชื่อว่าวันสุดท้ายสามเอน้ำตาแตกแน่นอน เสียงปนไหมครับ ทั้งคู่ ทั้งคู่ ก็อาจจะจบในช่วงปลายปีนี้แหละ ครับ นะประมาณนี้แต่คงจะไม่เร่งแบบต่อยทุกเดือน ก็ต่อยสักทีนึงก็เว้นสัก2 เดือนให้ทำร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเร่งมากๆก็คนมีอายุนะครับตอนแรกจะต่อย5 พฤษภาแต่ว่าพอดีพ่อเขาไปเกมซะก่อนก็เลยเลื่อนมาสักอาทิตย์หนึ่งก็ขอไป12 พฤษภากับธงน้อย หนักใจครับ
ก็เห็นฟอร์มน้องเขาชกครับ อ่า ดีวันดีคืนครับ อืม ร่างกายดีมาก แล้วก็ ใหญ่ด้วย โอ้โห สูงเลย เสาโทรเลขเลยครับเสาโทรเลขเลยครับ มันจะคล้ายๆเป็นเอกโบวะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ชกมานานแล้วครับ หยุดมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็ ตั้งแต่พระจันทร์ฉายได้กี่เดือนแล้ว 6 เดือนแล้ว 6 เดือนไม่ได้ชก ก็ต้องชกแล้วให้เต็มที่ เต็มที่ครับ เหมือนที่แฟนมวยเขาตั้งหน้าตั้งตารอเราดูเราชก ครับ แฟนมวยก็เป็นห่วงสภาพร่างกาย อายุ 38 ปีนี้ ครับ จะไหวอยู่ใช่ไหม จากที่การผมฝึกซ้อมมาช่วงผมยังไหวครับ ไหวเนอะ ร่างกายยังเร่งได้ ยังเร่งได้ ปกติครับ แล้วก็เตะเป้าก็ยังเร่งได้ครับ คือน้องๆจะผ่านพี่เอก็ต้องเหนื่อยหน่อยละ ครับหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วผมกลับมาวิ่งมาซ้อมแล้วก็เล่นซ้อมเมื่อเช้าก็โอเคครับ โอเคเนาะก็ติดตามได้เลยเดือนหน้านะครับ ครับ เขามาขอเลื่อนเป็น 12 พฤษภานะผมไม่ได้เลื่อนเองนะฮะ ดู 3A กับธงน้อยนะครับ การกลับมาในรอบกี่ปีของเวทีมวยล่าดำเนิน 6 ปีครับ 6 ปีเต็ม ครับ ๆ ในรูปแบบมวยไทย 5 ยกด้วย ครับ ชิงแชมป์ด้วยรู้ยัง เอ้ยได้ชิงแชมป์นะ มวยเส้นนะเนี่ย มีรางวัลพิเศษอีก100,000นะแอดฉีดรถต้นพงให้อยู่แล้วนะ สู้ขาดใจสู้ขาดใจเลย สู้เพราะศักดิ์ศรีสู้เพราะอะไรครับ ศักดิ์ศรี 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 มันอายุขนาดนี้แล้วเนาะ ไม่อยากให้แฟนมวยคาดหวังเยอะ ใช่ แต่ว่าเขาเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องการฟิตซ้อ เต็ ม มที่ทุกไฟครับ ครับ ก็ขอให้แฟนมวยทุกคน อืม ช่วยเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ติดตามผมก็จะตั้งใจซ้อม แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ รักมวยคู่บารมีของเพชรยินดีที่ผมภาคภูมิใจที่สุด ไม่รู้ผมสร้าง 3A หรือ 3A สร้างผม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่คู่กันมาตลอด กี่ครั้งผมก็พูดได้เสมอว่า 3A คือนักมวยที่ผมภูมิใจที่สุดตั้งแต่ผมทำค่ายมวยมา เพราะเขาไม่เคยทำเรื่องอะไรให้ผมรู้สึกต้องเสียใจเลยตอนอยู่กับเขาไม่มีเลย มีแต่ความภาคภูมิใจที่มอบให้กับเรา ช่วงเวลาอีกประมาณ 6 เดือนที่เหลือเนี้ยในชีวิตการเป็นนักมวยสุดท้ายแล้วไม่มีอีกแล้วจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไงบ้างซ้อมเป็นยังไงเหนื่อยขนาดไหนนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะจัดให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะ 3A นะครับ ผม นะหิวข้าวแล้วไปกินข้าวก่อน นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ยินดีแมนทอล์กลาไปก่อนลากันไป อย่าลืมกด Subscribe นี่ ติ กด ด อะไรอีก ตาม กดอะไรอีกช่วยทำมาหากินหน่อย แชร์ครับ นี่ไงเอาละครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ